นวาวาสั่นเลยอยากเล่นน้ำฝนละดูฝนหนักมาอีกแล้วค่ะหนักมาอีกแล้วฝนหนักมากเลยทีนี้เจอสาดเข้ามาเฉอะแฉะหมดเลยนะคะทีนี้โอ้โหแป๊บเดียวเปียกที่นอนหนูหมดเลยเฉอะแฉะหมดเลยวาวาเฉอะแฉะหมดเลยแล้วลูกโยกแข่งกันละแม่กับลูกโยกแข่งกันละ
พายุเข้าแบบว่าทั้งวันจริงๆค่ะ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดนะคะ เด็กน้อยก็เล่นน้ำฝนด้วยฝนสาดเข้าที่นอนดูหน้าเด็กน้อยนะคะฝนก็คงจะตกทั้งวันนะคะ ตกแบบว่าเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกนะคะ มาอีกแล้วนะคะละลอกหนึ่งมาอีกแล้วมาวากับแม่ก็โยกใหญ่เลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ๆทุกท่านจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ